สวัสดีครับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับเอาเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอกับตัวเลยนะมาเตือนแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับผมเพิ่งชาร์จแบตเตอรี่ที่มันเป็นฐานชาร์จ 2A นะครับรุ่นนี้เลยเป็นชาร์จ USB-C แบบนี้ปกติก็ไม่เจอเหตุการณ์อะไรนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยผมชาร์จจนมันร้อนมากสังเกตดูร้อนถึงขนาดว่าเปลือกตรงนี้มันปริร้อนจีเลยนะครับเกือบจะทะลุเกือบจะไหม้อยู่แล้วนะถ้าเกิดผมปล่อยไว้สักพักเนี่ยมันอาจจะไหม้ร้อนแดงแล้วระเบิดได้นะครับก็ถือโอกาสเอามาเล่าให้ฟังประเด็นของผมที่ผมเจอเนี่ยผมสังเกตว่าผมใช้อะแดปเตอร์ชาร์จเร็วนะครับปกติผมจะใช้แบบนี้ซึ่งมันอยู่ที่5โวลต์2แอมป์ไม่เกินนี้นะถึงจะขึ้นไปก็ขึ้นไปที่ประมาณ18วัตต์ไม่เกินนี้นะครับ18วัตต์นี้ก็5โวลต์3แอมป์นะครับ18วัตต์ซึ่งปกติแล้วทั่วๆไปเนี่ยผมจะใช้หลายก้อนนะซึ่งมันก็อาจจะแชร์กันนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้อะแดปเตอร์ที่มันเป็น5โวลต์2แอมป์ไม่เกินนี้5โวลต์2แอมป์ก็ตกประมาณ5คูณ2เป็น10คือ10วัตต์ไม่เกินนี้10-12วัตต์ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วพอชาร์จ4ก้อนมันก็เต็มพอดีนะครับหรือชาร์จ2ก้อนมันก็ยังพอไหวแต่ล่าสุดเนี่ยผมเอาอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยความเร็วของเขาชาร์จได้เร็วสุดอยู่ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับสังเกตดูสูงสุด30วัตต์แม็กนะซึ่งเป็นพอร์ต USB ตัวนี้เป็น USB-A ฉะนั้น USB-A เนี่ยมาดูกันว่าเท่าไหร่ USB-A จ่ายได้มากสุด22วัตต์ครับหมายความว่า5 4 20ก็เพิ่ม3แอมป์นะครับตัวนี้นะพอเจอ3แอมป์เนี่ยแล้ว3แอมป์มาแบ่งให้กับ2ก้อนเท่านั้นเองผมเสียบสายชาร์จแบบนี้นะครับจาก USB-A ไปเป็น USB-C แต่ผมชาร์จแค่2ก้อนสักพักได้เรื่องเลยอยู่ดีๆร้อนขึ้นมาดีนะครับที่ผมไปสัมผัสพอดีผมไปดูว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นยังไงบ้างปกติเวลาเปลี่ยนหัวชาร์จเนี่ยผมจะมาสัมผัสตลอดผมจะสังเกตทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนหัวชาร์จคุณก็เช่นเดียวกันแนะนำว่ากรณีที่คุณเปลี่ยนหัวชาร์จใหม่ที่ไม่เคยชาร์จนะแล้วก็เอามาชาร์จกับพวกแบตเตอรี่ฐานชาร์จไม่ว่าจะเป็น USB-C หรือ USB แบบนี้ที่เป็นไมโคร USB แบบนี้ก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างนะหรือจะเป็นแบบนี้ก็แล้วแต่ถ้าพอร์ตนั้นเป็นพอร์ตชาร์จเร็วที่ไม่ใช่5โวลต์2แอมป์หรือ5โวลต์1แอมป์เนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะร้อนจีคุณว่าสัมผัสสักนิดนึงระหว่างชาร์จไปสักแป๊บสัก1นาที2นาทีก็มาสัมผัสดูเข้าหน่อยว่ามันร้อนเกินไปหรือเปล่าถ้าปกติดีก็ปล่อยเอาไว้ได้จนเต็มแต่ถ้าเกิดว่าพอชาร์จไปสักพัก1นาทีมาสัมผัสดู5นาทีมาสัมผัสดูมันร้อนแปลกๆนะครับฉะนั้นก็รีบตัดไฟเลยรีบถอดออกเลยนะก่อนที่มันจะร้อนบางทีมันบวมแล้วมันระเบิดนะครับนี่ก็เอาไอเดียมาฝากผมเชื่อว่าไอพอร์ตพวกนี้มีโอกาสเป็นหมดเลยยี่ห้อดังๆนี่แหละครับยูกรีนนี่แหละแล้วเขาจ่ายไฟแบบไม่รู้ด้วยนะขึ้นอยู่กับว่าตัวแบตเตอรี่คุณเนี่ยมีระบบกันไฟเข้าเกินหรือเปล่าผมคิดว่าไอตัวเนี้ยอาจจะไม่มีระบบกันกระแสเข้าเกินนะครับพอไม่มีเนี่ยพอกระแสมาเท่าไหร่อาจจะ2แอมป์มาเต็ม5โวลต์2แอมป์มาก้อนเดียวเลยหรือมากกว่านั้นเนี่ยเขาก็จะรับเต็มแล้วสักพักหนึ่งผ่านไป5นาทีมันร้อนมากร้อนจนปริแบบนี้อย่างที่เห็นเนี่ยเจอแบบนี้ผมนึกว่ามันจะปริแตกแล้วระเบิดปุ๊ออกมาครับดีนะผมถอดก่อนวางไว้สักพักหนึ่งแป๊บเดียวก็เย็นนะแล้วก็เอาลองมาใช้ต่อก็ปรากฏว่าใช้ได้เดี๋ยวคิดว่าคงป้องกันโดยการใช้หัวชาร์จ5โวลต์1แอมป์ชาร์จช้าไม่เป็นไรแต่ก็ดีกว่าแบตเตอรี่ร้อนแล้วระเบิดนะครับนี่ก็เอาไอเดียมาฝากเอามาให้ทุกคนระวังป้องกันกันด้วยนะครับกรณีที่คุณเปลี่ยนหัวชาร์จนะที่ไม่เคยชาร์จแนะนำว่าให้เช็คเสมอ1นาทีร้อนไหม2นาทีร้อนไหม3นาที5นาทีร้อนไหมถ้าไม่ร้อนก็ใช้กันต่อได้ชาร์จจนเต็มได้แต่ถ้าเกิดว่าป้องกันไว้เลยแนะนำให้ใช้หัวชาร์จไม่เกิน5โวลต์2แอมป์แล้วก็ชาร์จพร้อมกันทั้ง4ก้อนเขาจะดันไฟเข้าก้อนละประมาณ 0.5 แอมป์นะครับ4 5 20นะ2แอมป์นะ5โวลต์2แอมป์ก็จะเข้าที่5โวลต์ 0.5 แอมป์กำลังพอดีไม่เกินนี้นะครับสำหรับฐานชาร์จพวกนี้ระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับนี่ก็เป็นไอเดียจากทางผมที่อยากเอามาแจ้งทุกท่านนะเป็นจุดระวังป้องกันก่อนที่บางทีเราสังเกตเห็นว่าคนชาร์จแบตเตอรี่แบบนี้แล้วบางทีไหม้แล้วระเบิดนะครับเกิดจากอะไรได้บ้างจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งคือแบตเตอรี่มันราคาถูกมันไม่มีระบบกันไฟเข้าเขาจะเขียนเอา
ไว้ที่ตัวอุปกรณ์ตัวแบตเตอรี่อยู่แล้วว่าให้ใช้หัวชาร์จ5โวลต์2แอมป์หรือ5โวลต์1แอมป์เท่านั้นอย่างเงี้ยครับแล้วบางทีเราก็อาจจะอ่านไม่ครบหรือเราไม่มีชอบง่ายคือมีหัวชาร์จเร็วแบบนี้เราก็เอามาชาร์จมีโอกาสเกินได้ตรงนี้ระวังไว้ด้วยนะครับเป็นข้อมูลทุกท่านนะถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยหรืออยากเสนอแนะหรืออธิบายข้อมูลเพิ่มเติมให้ผมก็คอมเมนต์เอาไว้ได้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ